ช็ควันนี้เปิดบ้านต้อนรับนักร้องหนุ่มอารมณ์ดีแซคชุมแพนักแสดงจากละครเพื่อแม่แพ้บ่ได้ วันนี้มาพูดคุยถึงเรื่องผลงานละครของเขา ครับผม โอ้โหเป็น กับละครเรื่อง เพื่อแม่แพ้บ่ได้ครับ อย่าบอกว่าเล่นเป็นตัวเองนะ ใช่ฮะจะพูดอะไรก็พูดฮะ คือเขาจะต่อบทกันมาเนี่ยแต่คุณสามารถที่จะอิมพอไว้ให้ไปกับเรื่องได้เลยอะ ใช่ฮะเราอ่านเรื่องย่อมาด้วยว่าคาแรคเตอร์เราเป็นแบบไหน อ่านเรื่องย่อนี่อ่านยังไง ย่ออย่างนี้ อย่างนี้ที่งานมึงเยอะอะ และพบกับคู่จิ้นแห่งยุคสี่พฤกษ์และนุ่นิวชวรินทร์ที่ปล่อยความหวานผ่านซิงเกิลใหม่รักก็รักดิเพลงสำหรับคนคลั่งรักประกอบซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อคิวตี้พายทูยู วันนี้เราจะไม่ถามคำถามของรายการเราเลย แต่เราจะใช้คำถามของแฟนคลับเลย เรามีหนึ่งประโยคที่อยากบอกซีนูนิวจัง เธอจะรู้ตัวไหมนะว่าเวลาเธอยิ้มมันทำให้โลกสดใสขนาดไหนอ่ะยิ้มรับปีกระต่ายค่ะนี่มึงกูได้จริงเหรอ เหมือนไม่ได้ต้อนรับมีกระต่ายเหมือนเรายิ้มแบบว่าเหมือนโบท็อกเป็นพิษอะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับพิธีกรคู่หูคู่หาซานิมิมาพรและตั้มวราวุธ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมฮะ อีกแล้วเหรอ นิวล็อก ต้อนรับคุณผู้ชมก่อน ตอนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาวเชน อะไรคุณมาท่านี้ไงอย่าบอกนะว่าแขกรับเชิญเราลุย ดูดี เออ ๆฝรั่งหน่อยมีจ่ายค่า กีตาร์ กีตาร์เขาอย่างงี้เหรอ เอ้า แซกไง แซก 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 เออ เอาแล้วไงอ่ะค่ะนึกไม่ คือ ออก วันนี้เนี่ยดาราท่านหนึ่งเขามาเป็นดาราดัง ตกลงเขาเป็นนักร้องหรือเป็นดารา เป็นทั้งนักร้องแล้วก็เป็นทั้งดารา คือเดินมาร้องเพลงมาก่อน มีเพลงดังแล้ว แล้วยังไง แล้วหลังๆทำเพลงแล้วไม่ค่อยมาแล้วมาละครแล้วมาเริ่มมาละคร แต่ แล้ ละ ว ครดังนะตอนเนี้ย ละครดังมากเพื่อแม่แพ้บ่ได้ทางช่องวัน 31 และนี่คือแซคชุมแพ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ถ้าไม่เข้าดีๆแล้ว ผ ก็ มพูดไม่ได้ฮะ ไม่อยากนัดด้วย อยากให้มึงมุดออกมาจริงๆเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม เชิญนั่งเลยค จะ รับ นั่งจะนั่งแซคไอตอนคุยกันก่อนเข้ารายการบอกให้สบายไง ครับ มึงก็สบายไป วันนี้มาพูดคุยถึงเรื่องผลงานละครของเขา ครับผม โอ้โหเป็น กับ พ ละครเรื่อง เพื่อแม่แพ้บ่ได้ครับ ฉันจะไม่ยอมให้เสียเอาส่วนของพ่อไปเด็ดขาด ผมจะซื้อสวนยางของตัวเอง ฉันบอกไงว่าฉันไม่ขายสวนอะ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั่นถึงตัวนะครับ เดือนหนึงเราต้องหาเงินเป็นแสนแล้วเราจะหามาจากไหน ผมก็หวังว่าจะเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาได้ ในเรื่องนี้รับบทเป็นใครครับ เรื่องนี้ก็รับบทเป็นโซนฮะ เป็นโซนเนี่ยเป็นใคร โซนไหนอะมันอยู่โซนไหนอะโซน ครับผมก็รับบทเป็นโซนก็เป็นหนุ่มวิศวะครับครับผม เฮ้ยเอ็งเรียนวิทย์วะเลยวะเอาต่อดิสนุกแล้ว เป็นหนุ่มวิศวะฮะแล้วก็เป็นผู้ช่วยของพระเอก แล้วก็เป็นพ่อไม้ลูกติดครับ อ๋อคุณมีลูกในเรื่อง ใช่ครับ ไม่ใช่ไอ้ตัวจริงก็มีไอ้ตัวจริงมันก็มีลูก ไม่ได้ยินมาจากไหนนะ อ๋อข่าวไม่มี ข่าวเงียบหายมาแล้วหลายปีฮะ โอเคโอเค ก็คือว่าเป็นพ่อ ใช่ครับผม และคาแรคเตอร์นิสัยใจคอเราเป็นไงในเรื่อง ก็เป็นหนุ่มที่แบบว่าฉลาดเฉลียวฮะ เหมือนตัวจริงไหม ครับ เป็นคนที่เอาอาการเอางาน ครับผม มึงเล่นละครได้ไงมึงเว้นวรรคแบบเนี้ย เพราะว่าปกติผมบทผมก็ไม่ได้ท่องอยู่แล้วฮะ เอ้าแล้วยังไงอะแล้วคุณเข้า เล่นเป็นตัวเองอย่าบอกว่าเล่นเป็นตัวเองนะ ใช่ฮะจะพูดอะไรก็พูดนะครับผม จริงปะเนี่ย อันนี้ พุ่มกลับเขาปล่อยขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้คือเป็นความฉลาดเฉลียวของผมเองฮะครับผม คือเขาจะต่อบทกันมาเนี่ยแต่คุณสามารถที่จะอิมพอไว้ให้ไปกับเรื่องได้เลยอะ ใช่ฮะ แซก เพราะเราอ่านเรื่องย่อมาด้วยว่าคาแรคเตอร์เราเป็นแบบไหน อ่านเรื่องย่อนี่อ่านยังไง ย่ออย่างนี้
อย่างนี้ที่งานมึงเยอะอะ ในเรื่องมีคู่ไหมในเรื่องมีคู่ไหม มีครับ ใคร ครับกับน้องหายฮะ ฮายอภพร ชุดไม่ใช่ฮะแม่อันนั้นต้องมาเล่นเป็นแม่เลยฮะ แม่ชอบจังหวะช็อตไม่น่าละครเทียบ หายอะไรนะ อะไรอ่ะ หายชุดมา เออ ครับผม เห็นบอกว่าอยากเล่นกับไฮายมานานแล้ว ไม่เคยพูดเลยครับ ก็คุณ ก็คุณไปขอ คุณไปขอ ร่วมกับบอกว่าอยากมีซีน อ๋อ จูบ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่นคู่กับไฮายครับผมพอได้เล่นมาแล้วก็มันคือฉากกอดแบบฉากแบบพระนางอะอยากได้แบบซีนแบบพระนางอะ ตบจูบรุนแรง ครับแค่กอดแค่แบบว่าลูกหัวอะไรผมว่ามันปกตินะ ของมันขาดใช่ไหม แบบ และเองเคยถามไฮายไหมว่าไฮายมันเขาโอเคไหมอ่ะ เขาก็ไม่โอเคหรอกครับแต่ผมอยาก แล้วพุ่มกลับว่าไง เดี๋ยวตกลงได้ทำไหมไอซีนเนี้ย ผู้ ได้ กำ ทำ กับ ไหม ก็บอกว่าได้ถ้าอยากมีแบบฉากเริ่มซีนอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าต้องแลกกับค่าตัว1 ตอนนะ แล้วเราทำไงเรายอมเลย ก็ยอมดิฮะ ยอมแลกเงินเลยเหรอ ค่าตัว1 ตอนได้ตอนเท่าไหร่เนี่ย 7,000นะ แต่ในชีวิตจริงอ่ะ เออ เขาก็เป็นอีกแบบนี้นะ ยังไง คือเวลาชอบใครชอบผู้หญิงคนไหนเนี่ยต้องไปขอคนที่มีอำนาจ ที่จะทำให้เขาได้อยู่ใกล้ผู้หญิงคนนั้น จริงไหมอัน ใช่ นี้ จริง ๆ อันนี้จริงฮะเพราะว่าผมเป็นคนที่ขี้อายพี่ต้องให้คนแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนแบบสื่อสารให้ เดี๋ยวนะ คุณเป็นคนขี้อายหมายถึงว่าเวลาชอบคนชอบที่เราชอบจริง ๆ เนี่ยเราจะเขินไม่กล้าเข้า ไม่ขี้อายฮะปกติ งง ใช่งงกูก็งง ใช่ผมก็งงเหมือนกัน โว้ยกูเหนื่อยโว้ย ก็คือ เห นี่ ตุการณ์คืออะไรเหตุการณ์คืออะไรลูก ข่าวเนี่ยเป็นคนขี้อาย ครับ คนนี้นะ ผมไปทราบข่าวมาว่า จริงไหม จริงครับ ยาย เฮ้ย จริงไหมที่คุณไปแอบขอคุณครู เพื่อที่จะต้องการแบบไปอยู่ใกล้ๆกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่คุณแอบชอบเพื่อไปถือป้ายโรงเรียนอยู่ใกล้ๆเขาจริงไหม อันนี้จริงฮะจริง ๆ แล้วเรื่องนี้ผมไม่เคยพูดให้สัมภาษณ์รายการไหนมาก่อน แล้วมึงมาพูดที่นี่ทำไม ผมไม่พูดก็ได้นะ เล่าหน่อยเล่าหน่อยเล่าหน่อย เล่าหน่อยเป็นยังไง เล่าหน่อย คือพี่คนนั้นเป็นประธานนักเรียน ขายจิวเวลรี่อยู่ที่ต ก็ ลาด รู้นะจะมาถามยังไงพังแล้ว ชุมแพผู้หญิงคนนี้อยู่ชุมแพ ได้ เรียนโรงเรียนคุณเรียนโรงเรียนอะไรตอนนั้น ชุมชนชุมแพฮะ ชุมชนชุมแพแล้วเขาเป็นประธานนักเรียนรุ่นพี่ ใช่ฮะ ห่างกันกี่ปี ห่างกันแค่ปีเดียว แต่คุณบอกว่าคุณอายไม่กล้ามาเปิดเผยเรื่องนี้เพราะว่าเวลากลับบ้านไปจะต้องเจอเขา ครับ เขายังจำคุณได้ อาจ ไหม จะเจอแบบไม่เจอพี่เขาหรอกฮะแต่ว่าอาจจะเจอเพื่อน ที่ ๆ เรี ค ยน น เคย ที่ เรียน เรียนด้วยกัน เพราะร้านเขาอยู่กลางตลาดเลยอ่ะใช่ไหมล่ะ ครับ ร้านเขาอยู่กลางตลาดเลยก็คือแอบชอบเราเป็นสายมุ่งอยู่แล้วแต่ไปอ้อมๆแต่สุดท้ายกับผู้หญิงคนนี้ก็คือว่าก็ไม่ได้ลงเอยกัน ครับใช่ฮะ ก็เลยเอาเรื่องของเขามาแต่งเพลงใหม่ที่ชื่อเพลงว่าปลงใช่ไหม คือเพลงนี้คือซื้อมาตั้งแต่พุทธศักราช อุ้ยนานมากเลยเหรอ 2563 ครับ 2-3 ปีที่แล้ว มึงง้างให้มันรู้สึกนานทำไมเมื่อกี้ มันอาจจะติดช่วงโควิด ใช่ฮะ อ๋อ คือเพลงเนี้ยคือคนทางบ้านเขาส่งมาให้ฟังทาง Messenger ครับผม Messenger คือเปิดไปแล้วก็แม่ผมก็ กูปลงอยู่เหมือนกันนะตอนนั้น แม่ผมก็เดินผ่านเนี่ยคือแม่ผมได้ยินว่าเฮ้ยเพลงเนี้ยมันน่าจะเข้ากับชีวิตผมนะลูกเรานะแม่ก็อยากร้องไว้เพลงเนี้ยเดี๋ยวแม่จะซื้อให้แม่ผมเป็นคนลงทุนให้ทำเพลงให้ และเรื่องโดยรวมมันแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเพลงนี้มันคือประมาณ มันคือยังไง โดนแบบว่าโดนผู้หญิง ทิ้ง มาฮะอยู่เฉยๆวันหนึงแล้วเขาก็กลับมาหาเรา เคยมีประสบการณ์ไหม ไม่เคยครับ มีแต่ทิ้งแล้วไปเลยเหรอ ครับไปแล้วไปเลยไปไม่กลับเลยครับ และร้องแล้วจะอินเหรอเวลาร้องแล้วคุณจะอินเหรอ อินนะครับผมอินทุกเพลงฮะครับผมเพราะว่าผมเอาผมรู้สึกผมเข้าไปอยู่ในเพลงครับผมเก่งไงฮะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราได้ดูความเก่งของผู้ชายคนนี้ แต่นี่วันนี้จะไม่ได้ร้องครับ ร้องสิ อ๋อจะ ต้องร้อง ต้องร้องด้วยนะ ต้องร้องคุณเอาเพลงใหม่มาฝากแล้วทิ้งไม่ร้องได้ยังไง โอเคร้องได้ ร้อง ครับ ซะหน่อย ครับ ร้องซะหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแม่ทำให้หมดเลย ใช่ เพลงนี้แม่เป็นคนเลือกที่น่าจะเหมาะกับลูกเรา พี่ว่าเราไปฟังเพลงนี้เองร้องสดๆดีกว่า ผู้ชมครับ และนี่คือปลงจากแซคชุมแพครับ เอาแบบนี้เลยนะแบบไม่ง่ายเลยนะโอ้รายการคุณง่ายมากเลยนะ
ชิวๆก็แล้วกันนะทุกท่านนะปรงอ้ายว่าอ้ายปรงแล้วก็คงบ่คิดลาไป แม้ว่าสิยังห่างเท่าหลายปานใด ขึ้นฮอดสิตายก็คงบ่คือเที่ยวปลุกเจ้าของให้ตื่นในอย่างสิฟื้นจากฝันร้ายคอยบอกโฟตอกในย้ำโชว์เฮ็ดอีหยังกับอ้ายไว้เจ้าเคยเหยียบย่ำหัวใจอ้ายจนบนเหลือทิ้นปล่อยให้อายมันตายไปเองมองนี่ดีกว่าบ่ใจดีกว่าให้เจ้ากลับมาทำร้ายคำว่าเฮาเริ่มไม่บ่มีอีกแล้วเจ้าจำได้บ่เจ้าเฮ็ดให้อายเสียใจจำบ่ได้ดีว่าอายห้องให้มือที่เจ้าเอาใครเข้ามาแทนกันสิตัวสิต้องมีอย่างกันอีกไอ้บอเป็นควายสวมเขามันจบลงแล้วความหักของเขาตั้งแต่ที่เขามาแทนไอ้สิอ่อนสิวอนสิบีบน้ำตาเวลาเจ้าบ่เหลือภัยเจ้าจำได้บ่คนใครว่าเจ้านั้นทิ้งกันไปโอ้โอ้ว่าเจ้านั้นทิ้งกันไปเองไม่เคยคือเขาไม่เคยมีประสบการณ์นี้นะ แต่ เขาทำได้นะ มัน นึกถึงใครเมื่อกี้นึกถึงใคร มันเหนื่อยเหมือนกันนะ นึกถึงอะไรแซค มันท้อใช่ไหม ผมจำเนื้อไปผิดอยู่ท่อนหนึง ก็ดีแล้ว จะได้ไปจับผิดไงว่าตอนจริงอ่ะจริง ๆ ใน YouTube มันร้องยังไง ที่ถูกต้องร้องยังไงต้องไปฟังใน YouTube ครับ ไปดูได้ในช่องไหนยังไง ครับสำหรับเพลงนี้ก็สามารถเข้าไปฟังนะฮะได้ในช่อง YouTube ของ Big Love Music แล้วก็ต้นไม้ Music นะครับ แล้วก็ละครเรื่องนี้คุณต้องฝากเลยเพราะว่าแค่ชื่อเรื่องก็เหมาะกับชีวิตคุณมาก ครับ เพื่อแม่แพ้บ่ได้ จริงฮะ เนอะ ครับผมก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้ก็เพื่อครอบครัวแล้วก็เพื่อแม่เพื่อครอบครัวทั้งนั้นเลยครับผมแล้วก็ฝากนะฮะละครเรื่องเพื่อแม่แพ้บ่ได้ด้วยนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทางช่องวัน 31นะครับผมเวลา1 ทุ่มตรงครับผมตอนนี้กำลังจะเข้มข้นเลยฮะครับผมกำลังจะได้จูบน้องหายแล้วตอนนี้ รอลุ้นเลยซีนนี้นะฮะวันนี้ขอบคุณแซคชุมแพรด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ผู้ชมคะช่วงหน้าค่ะ ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ฮอตจริง ๆ แล้วทำเราเนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลกมาแล้วค่ะ4นุนิวค่ะ ซาวเช็คอัปเดตวันนี้มีเพลงใหม่ของเปาวลีมาฝากคุณผู้ชมกับเพลงพ่อเนื้อทอง โดยเพลงนี้ได้การทัศนะมานั่งแท่นแต่งคำร้องและทำนอง พร้อมด้วยเอ็มนาโนนเป็นผู้เรียบเรียงเสียงร้องหวานละมุนของเปาวลีพรพิมลไปกับการร่ายคาถาของเธออย่างกลมกล่อมเพลงนี้จะเพราะสะกดใจคุณผู้ชมแค่ไหน วันนี้เรามีมาให้ชมกันครับ ให้ฉันงามดังนางบุษบาดวงตาสุขใสดังจันทรายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเข้าอยู่ในคอก็ให้ลืมตื่นให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอ้จงรักและมีแค่ฉันอย่าได้เปลี่ยนใจโอ้จงรักและมีแค่ฉันอย่าได้เปลี่ยนใจ คุณผู้ชมสามารถฟังเพลงนี้เต็มๆได้แล้วที่ YouTube g a m m y Go Official นะครับ ส่วนตอนนี้ไปพบกับโชว์สุดน่ารักจากตั้มซานิและนุนิวชวรินทร์ในเพลงรักคุณยิ่งกว่าใครกันได้เลยครับ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
มอบกล่องดวงใจ เอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณ ไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตู จะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบกลอนแถมไม่เปิดอ่อนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจของคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร ปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใคร ไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญ เพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่น ปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ โอ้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 
รักแต่คุณ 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 รักคุณหมดใจ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร ปิดตาคุณได้ จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใคร ไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 ร้องดี นูนิว สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งลูกเลือกเพลงฉีกมากนะ วันนี้ครั้งแรกเลยครับที่ได้มาร้องแบบร้องกลางรายการครับ อ้าวแสดงว่าเราเคยร้องมาก่อนเพลงนี้ ร้องในซีรีส์ครับ นี่ไง เห็นภาพตากันอยู่แต่งตัวแบบลูกทุ่งจัดเต็ม แต่เขาร้องให้ใครนะ ซีรีส์เขาเล่นกับใครเนาะใครนะ กับใครนะ นี่เอาจริงนะ ไม่ต้องนึกเยอะเลย มีอยู่คนเดียว ใครอะ เอานะเชิญซีมาเลยจ้าพระเอกมาด้วยเอาอะไรมายื่นให้ครับ ดอกไม้ กล่อง ดอกไม้ อ๋อดูกล่องดวงใจ อ๋อ มอบกล่องดวงใจเอาไว้ให้คุณเนี่ย รับด้วย เออ ไม่เมื่อกี้แสดงซีนพี่ตามพี่สนีสวัสดีครับ ในครูสวัสดีครับ เอาเก้าอี้มาให้เขานั่งดีกว่า ให้ครอบครัวเขาได้นั่งเลย เอาของเอาเก้าอี้แบบว่านั่งและเทหากันนะ เขามาคู่กันอีกแล้ว กลับมาให้ทวิตสะเทือนซะแล้ว ถูกต้อง วันนี้ วันนี้ต้องขึ้นอันดับเอาเรามาทีไรก็ทวิตเตอร์คือแตก อันนี้ต้องก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณแฟน ใช่ ๆของซีนูนิวก่อนเลยนะฮะว่าแบบว่ารายการเราเนี่ยทุกครั้งเวลาที่พี่ซีกับนูนิวมาเนี่ยนะเรตติ้งถล่มทลายมากทวิตเตอร์แตกจริง แต่คืออย่างนี้เราอยากจะตามใจแฟนคลับหน่อย โดยการวันนี้เราจะไม่ถามคำถามของรายการเราเลย แต่เราจะใช้คำถามของแฟนคลับเลย ๆ วันนี้เราเปิดโอกาสให้แฟนๆของซีนูนิวนะส่งคำถามกันเข้ามา ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะสุ่มจับคำถามขึ้นมา ซึ่งถ้าจับขึ้นมาแล้วเป็นคำถามของใครนะที่ส่งเข้ามา คุณจะได้รับรางวัลจากทางเราด้วย รางวัลคืออะไร รางวัลคือรูปจากกล้องโพลารอยด์เป็นรูปของพี่ซีและนูนิว อุ้ย น่ารักเลยนะคุณจะได้รูปความตะมุตะมิของซีนูนิวแน่นอน โอเค ครับผมก็ติดตามเพจรายการเราไว้ให้ดีแล้วกันเดี๋ยวเราจะทำการประกาศหลัง เพราะ จบ ฉะ ราย นั้น การ แต่เดี๋ยวเราจะสุ่มข้อแรก เฮียจับ ล้วงเลยครับ อุ๊ย
แกงพี่ซัน วิวทำไมโน้มมาใกล้จังเลยอ่ะ แพรม จากใครลูก สิรักคิมแจ คุณศิลา เกาหลีซะด้วยคิม เห็น แจ บอกว่าช่วงนี้เริ่มมีงอนกันแล้ว แต่งอนกันเล่นๆงอนแบบไหนแล้วส่วนใหญ่ใครงอนใครงอคะ ยังไงเล่าสิ ส่วนใหญ่หนูน่าจะงอน เลยจะเป็นหนูงอนมาก เหรอหนูงอนเรื่องอะไรลูก จะแบบงอนเล่นๆครับ งอนเล่นๆแกล้งงอนอะไรเงี้ย อยากให้เขาง้อเหรอ จริงๆก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรหรอกครับแค่คิดว่าก็อยากงอนเลย อย่างเหตุการ แบ ณ์ บว่า ล่า เรื่อง สุด การอะไรอย่างเงี้ย ที่เรางอนเขาคือเหตุการณ์อะไรอะ ต้องหนูงอนเฮียตัวหนึ่ง มันโอ้ยมันก็มีหลายตอนนะหนูแบบว่างอนกันแบบเล่นๆแบบว่า อ๋อ อันนี้ก็คือซีกำลังฟ้องอยู่นะว่ามันมีหลายตอนมากนะหนู หนูไม่ได้งอนบ่อยขนาดนั้นซะหน่อย ขึ้นเสียงทำไมล่ะ ไม่ได้ขึ้นเสียงซะหน่อย อันนี้งอนแล้ว อันนี้งอนแล้ว ประมาณอย่างเงี้ยแต่แบบเป็นประโยคอื่นอะไรอย่างเงี้ย อย่าถามว่างอนกันบ่อยไหมถามว่าเรามีจังหวะคุยดีๆกันไหม แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะง้อยังไง เล่นด้วยหนูหน่อยอยากให้เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลาไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ย เขาสไตล์อ้อนพี่อยู่แล้วไง สไตล์อ้อน ใช่ เมีย เวลาเล่นกับหนูก็ เจ๊ นี่แล้วไงเขาเจ็บมือเขาเจ็บ อ่ะตีคืนสิ โอ้ยเจ็บก็เป็นความน่ารักส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมียที่ งอนกันไปงอนกันมา มีด้วยค่ะ โอเค เอาข้อต่อไปที่รู้จักเนี่ยโอ้โหคำถามยาวมาก มาจากคุณนันจันทกาศนะคะ เขาบอกว่าอยากเห็นนิ้วกระเดิดนุนิว แล้วก็อยากเห็นว่าเฮียกับหนูดัดมือให้อ่อนได้ถึงแค่ไหน โอ้โห นิ้วกระเดิดคืออะไรอ่ะ ไม่จริงๆเวลารูปที่แฟนคลับถ่ายมาเงี้ยจะเห็นหนูแบบเวลาไหว้อะไรหนูนิ้วก้อยมันจะกระเดิดอย่างเงี้ย นิ้วก้อยมันจะงอ ใช่เวลาไหว้ เก่ง แบบ เวลา จับไม้หรืออะไร เวลา เงี้ย พนมอย่างนี้ครับเนี่ยมันจะ เฮ้ยพี่นี้ตรงนะ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ก็ตรง แล้วลูกทำให้ตรงได้ไหม ใช่ มันก็จะเก่งๆ อ๋อใช่ใช่ถ้าเขาตรง แต่ มันฝืนจริงด้วย แต่ปกติก็จะอย่างนี้ครับ มันก็ อ๋อ จะกระ นิ้ว เดิ ก ด ระเดิด นิ้วกระเดิด กระเดิดไปแบบไม่รู้ตัวครับ โอเค อันนี้คือนิ้วกระเดิดนะ แล้วก็อยากเห็นว่าเฮียกับหนูดัดมือให้อ่อนได้ถึงแค่ไหน ได้มาหนูมา เฮ้ย โอ้โห โอ้ย ยังไม่ทันดัดเลย แต่หนูไม่ได้มืออ่อนขนาดนั้น หนูตั้งตรงไว้หนูตั้งตรงไว้ ดัด หนึ่ง สองโอ้ย สอง เอา สาม โทษนะ อันนี้เขาไม่เรียกดัดนิ้วเขาเรียกดัดข้อมือ อันนี้ไม่มาทั้งข้อเลย ไปหมดเลย พี่สาวพี่นี่นิ้วอ่อนดูวิธีดัด ผมได้แค่พี่ธันนิ้วอ่อนเหรอครับ เป็นยังไง หักไปเยอะมาก อายไหม พี่ซานี้มันต้องหักไปด้านหลัง ก็ไม่รู้ ใช่ ไหนอันซีลองดูดิ หนึ่ง สอง สอง โอ้ยอ่อนจริง ๆ ด้วย นี่เป็นไง สุดยอดไปเลย ไม่มีอะไรนะไม่ต้องรอเลยนะอันนี้โชว์จริงเลยนะ ไอ้นี่ก็นั่งรออยู่ มีแค่นี้ มีแค่นี้ เฮ้ยแต่คุณลงได้เยอะนะ นี่คุณลงได้เยอะนะเนี่ย แต่เขาบอกว่าเขาพิมพ์มาอีกว่า แต่เรามีหนึ่งประโยคที่อยากบอกซีนูนิวจัง เธอจะรู้ตัวไหมนะว่าเวลาเธอยิ้มมันทำให้โลกสดใสขนาดไหนอ่ะยิ้มรับปีกระต่ายค่ะ นี่หนูนิ้วแล้วตายิ้มโชว์ฟันกระต่ายหนึ่ง สองสามดีเลิศ นี่พี่ตั้มกับพี่ซานี้ทำน่ารักมากแน่นอน หนึ่ง ต้อนรับปีกระต่ายครับผม หนึ่งสองสาม มึงกูได้จริงเหรอ ฮะ กูดูดีจริงเหรอ เหมือนไม่ได้ต้อนรับมีกระต่ายเหมือนเรายิ้มแบบว่าเหมือนโบท็อกเป็นพิษอะ น้องทำน่ารักโอเคผ่านไปอันนี้ก็ได้รับรางวัลนะคะ รางวัลเป็นรูปโพลารอยด์นะ ข้อสุดท้าย มา ข้อสุดท้ายคือคุณสุจินต์ตันตพงศ์นะคะ ได้รับรางวัลนะ ฝากคำถามว่าให้เลือกเพลงแทนใจให้กันและกันในช่วงนี้ค่ะ จริงๆมีหลายเพลงในซีรีส์มากครับผมแต่รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่สนุกแล้วก็แบบว่าอะไรอ่ะฟันอ่ะรู้สึกฟันนี่มากก็รักดิ ว่าอะไรต้องเพลงนี้ ใช่ อุ้ยรู้ใจกันด้วยนะเนี่ยเขารู้นะว่า รักก็รักดี ซึ่งเพลงนี้ก็คือเป็นเพลงประกอบซีรีส์ที่เราเล่นกันด้วยใช่ไหมคะ ใช่ ก็คือต่างคนต่างมอบให้กันเนาะเพลงนี้ถูกไหม ใช่ รักก็รักดีซีรีส์ชื่อว่า คิวที่พายครับผมนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับ ซึ่งใน MV คุณมีแบบร้องคู่กันด้วยเหรอ
ใช่ครับร้องคู่กันครับผมมีแรปด้วยโย เต้นมีท่าเต้นด้วย ใช่ เนื้อหาของเพลงเนี่ยโดยรวมมันประมาณไหน เหมือนอารมณ์เหมือนอดใจไม่ไหวอะแบบไม่รักก็ไม่ได้แล้วอะเพราะว่าโดนสะกดไว้อะไรอย่างเงี้ย ใช่เขาน่ารักครับ ใครน่ารักคะ ผมครับ นั่นไงผมนั่นเอง ไอเรารอซีนโรแมนติกเลยผมครับนี่ รักก็รักดีเนี่ยเราเคยแบบบอกใครไหมจริงๆอะแบบในชีวิตจริงถ้าไม่ใช่ในเพลง อยากรักก็รักดิ โอ้โหบอกครับผมรักก็รักดีไม่ได้ดิมันรักกันแล้วมันใช้คำนี้ไม่ได้พี่ แรงกว่าค่ะคุณผู้ชมแรงที่สุดคุณผู้ชม ใครหมอนแตกที่บ้านSMS มา วิเขาบอกเราแล้วว่าบอกเขาบางทีรักก็รักสิรักไหมรักไหม รักก็รักนี่ เชื่อป่ะคนทางบ้านต้องเสียอาการรักมาก ถูก เพราะนั่งระยะประชิดนี่ก็คือว่าไม่ไหวจริง ใครเป็นคนแรปคะในเพลง อ๋อทั้งคู่เลย ทั้งคู่เลย ใช่ทั้งสองคน จริงๆ ฝึ เพล ก งนี้ มา เป็น นานไหมอะแรปอะ วิก็ไม่นานมาก แต่รู้สึกมันมีท่อนเป็นเพลงของพี่เอฟู่ครับมันก็จะมีความกามิอยู่ในตัว แล้วผมเป็นคนที่ท่อนฮุกก็ต้องให้น้องลองไกด์อะไรเงี้ยมันแบบต้องร้องไถอ่ะ ร้องไถร้องไงร้องไถ ใช่ร้องไปแล้วหน้าไถพื้นไม่ใช่หรือว่าร้องไถเสียงมันต้องร้องแบบไม่รักก็ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วเรากว่าจะร้องได้มัน อ๋อแบบว่าเหมือน โยนนี่เหรอ โยนไปใช่ ยืดหน่อย แบบไม่รักก็ เอื้อนๆ ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยกว่าจะได้ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยชิน ซึ่งนูนิวน้องของเราก็คือสอน ใช่ให้น้องร้องไกลแล้วก็ร้องตอนนั้นเลย ก็คืออย่างที่บอกก็อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้ว ใช่ทำงานแบบรายละเอียด เขา ข ต้ อ อง งงา ฝึ น ก อะไรเขาก็แบบช่วยกันซัพพอร์ตกันตลอด แต่ว่าเพลงนี้มีท่าเต้นด้วย มีครับผม นี่ครับ เขาบอกว่ายืนเต้นมันธรรมดามิดเดินเต้นเหรอลูก อ๋อใน มี MV เดินเต้น มีเดินเต้นด้วยครับ สอนได้ไหม อ่ะถ้ายืนเต้นธรรมดาท่ามันเป็นไง อดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้นแต่ก็หมุน ประหมุน แบบไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสะกดฉัน ทำอะไรก็คิดถึงเธอสมากมายก็ใจมันวิ่งจะให้นิ่งได้ที่ไหนคนไม่เคยก็เลยต้องยอมให้เปิดใจรักก็รักดี โอ้ยน่ารักให้น้องๆฝากเลยดีกว่าเพลงนี้ถ้าจะไปฟังได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ ครับก็สามารถฟังได้ทาง YouTube ช่องมันดีชาแนลเลยครับ เพลงรักก็รักดิครับ ก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื้อภาคพิเศษครับ ก็เพิ่งปล่อยไปไม่นานนี้เองครับ ครับ แล้วก็มีชาเลนจ์ย้ำชาเลนจ์อีกทีที่ให้คนไปเต้นตามใน TikTok ฮะ ก็มี challenge ให้เต้นตาม TikTok ด้วยนะครับผมก็มีภาพที่เราแบบว่าได้ปล่อยไปแล้วก็สามารถมาเต้นตามหรือว่าดูเอ็ดกันได้นะครับผมแล้วก็ยังมีเพลงในซีรีส์เพลงอื่นนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ครับ คนที่อยากตามดูซีรีส์ดูย้อนหลังได้ที่ไหนฮะ ครับก็สำหรับคนที่อยากดูนิ่งเฮียภาคพิเศษนะครับย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube มันดีชาแนลเช่นกันครับ ฝากติดตามด้วย ใช่ นะทั้งผลงานเขามีเพลงด้วยนะมีซีรีส์ด้วยให้ดูย้อนหลังกันได้นะ ครั ฮะ บ บอกตรงนะซีนูนิวมาทีไรอะรายการเราเต็มไปด้วยบรรยากาศที่น่ารักจริงๆ มันเป็นสีชมพู มันเป็นสีชมพูเนาะแล้วตอนนี้ทวิตแตกหมดแล้วครับ วันนี้ขอบคุณซีนูนิวมากนะขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะผู้ชมขาปิดรายการด้วยเพลงน่ารักค่ะที่จริงต้องบอกว่าใครที่อินซีรีส์อยู่แล้วเนาะต้องอินค้างแน่ๆเพราะว่าเพลงเนี่ยเพราะมากและเพราะทุกเพลงค่ะ แต่วันนี้ค่ะเขาสองคนเอาเพลงนี้มาฝากกันค่ะ รักก็รักดิจากซีนูนิวค่ะ ฉันก็ชักสงสัยและก็ไม่รู้สักนิดว่าใครเริ่มก่อนนะ ฉันก็แค่รับรู้แล้วเธอก็รู้ใช่ไหมเรื่องราวเปลี่ยนไปแล้วเจอกี่ครั้งเคยต้องเถียงกันชัวร์ๆคงทะเลาะกันจนพบความลงตัว แล้วเธอคิดเหมือนฉันคิดบ้างหรือเปล่าถามหน่อยฉันไม่รู้สักนิดว่าฉันจะคิดถึงเธอได้ยังนั้นเพราะว่ารักที่เห็นอันนั้นเธอมันก็ชอบเธอไม่ชอบฉันยิ่งได้คบยิ่งใกล้ชิดยิ่งเข้าใจในวันนี้เธอเปลี่ยนฉันไปมากมายฉันไม่รู้ว่าเธอรู้บ้างหรือเปล่าอดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้นแต่ไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสเปเชียลทำอะไรก็คิดถึงเธอซะมากมายก็ใจมันวิ่งจะให้ยิ่งได้ที่ไหนคงไม่เคย
ถ้าสมมติอนาคตเราคิดจะรักกันแล้วเราต้องทำไงเพราะว่าฉันไม่รู้และก็ไม่รู้ว่าเธอนั้นเธอรู้สึกไหมเอาอย่างเงี้ยก็แล้วกันแค่บอกรักกันทุกวันขอแค่เนี้ยให้หรือเปล่าเอาดิถ้าจะรักก็รักเดฉันจะมองแล้วเธอก็มองเดี๋ยวมันไม่จริงก็เถียงเสฉันก็รอเธอก็รอจะรออะไรงั้นเอางี้พูดมาชัดๆพูดว่ารักพูดแค่เนี้ยแค่เนี้ยฉันยอมเธอเลยเธอยอมฉันด้วยหรือเปล่าอย่ามาฟ้องเลยฉันรู้เธอก็รู้รักเธอเนี่ยแต่ไม่รู้จะพูดไงงั้นคงต้องพูดอย่างเงี้ยอดใจไว้ไม่ไหวขอเธอน่ารักขนาดนั้นแต่ไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสดชื่นแค่หยุดหายใจทำอะไรก็คิดถึงเธอซะมากมายก็ใจมันวิ่งจะให้นิ่งได้ที่ไหนคงไม่เคยก็เลยต้องยอมให้เปิดใจรักก็อดใจไว้